예수님께서 육신을 입고 이 땅에 오셨습니다. คือว่าพระองค์ทรงสวมสัพพะของมนุษย์และลงมาโลกนะครับ 내가 하늘로부터 온 것은 내 뜻을 행하려 함이 아니요 ก็พูดถึงพระองค์ทรงมาจากพระสวรรค์นั้นไม่ได้ตามความคิดของพระเยซู 나를 보내신 뜻을 행하러 왔다라고 말씀하고 ก็ 있습니다. พูดถึงปฏิบัติตามในผู้ที่ทรงเสด็จผู้ที่ทรงมาหาโลกคือพระเจ้านะครับ 내 아버지의 뜻은 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 것이다. ก็พระประสงค์ของพระบิดาของเราคือให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรและเชื่อในพระองค์มีชีวิตนิรันดร์นะครับ 마지막 날에 다시 살리리라고 말씀하셨습니다. วันสุดท้ายให้ขึ้นจากความตายนะครับ 우리 주님 회개하라 천국이 가까웠다라고 선포했습니다. พระองค์ทรงจะกล่าวว่าจงกลับใจไหมใกล้มาแผ่นดินสวรรค์แล้ว 회당에서 가르치시며 천국 복음을 전파했습니다. พระองค์ทรงสอนให้ธรรมศาลานะครับ 백성 중에 모든 병과 약한 것을 고치셨습니다. พูดถึงที่พระองค์ทรงรักษาโรคเป็นชาติที่นั่นนะครับและมีอะไรที่ชั่วช้าที่กำลังช่วยนะครับ 너희는 ช่วย 세상의 รักษาให้ 소금이다. นะครับ 너희는 세상의 소금이다. ท่านทั้งหลายนั้นกลัวในโลกนะครับกลัวโลกนะครับ 너희는 세상의 빛이다. เช่นเดียวกันนะครับแสงสว่างนะครับ 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. คนที่มีเบกภาระหนักจงมาหาเรา 내가 너희를 쉬게 하리라. เราจะให้ท่านพักผ่อน 나는 마음이 온유하고 겸손하니 나의 멍에를 메고 내게 배우라. หัวใจของเรามีสันติสุดและถ่อมตัว ดังนั้นคนที่มีเบกภาระของเราและเรียนรู้กับเรา 죄의 삭은 사망이요 ค่าจ้างของความตายนะครับ 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. ชีวิตนี้ต้องขึ้นอยู่กับเลือดนะครับฉะนั้นเลือดนั้นจะให้ถ่ายความบาปนะครับ 피 흘림이 없이는 죄사함이 없다라고 말씀하셨습니다. ถ้าไม่มีรอยนั้นจะไม่มีการอภัยโทษนะครับ 인자가 온 것은 성김을 받으려 함이 아니요 บุตรของมนุษย์นั้นจะไม่ได้รับคำปฏิบัติของเรา 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. ยิ่งกว่านั้นจะรับใช้มนุษย์และชีวิตของพระเยซูเพื่อให้สิ่งเครื่องบูชานะครับ 우리 주님 우리 대신해서 십자가에 높이 달리셨습니다. ก็พระองค์ทรงจะขึ้นอยู่กับไม้กางเขนนะครับ 예수 그리스도의 보혈이 우리의 모든 죄를 씻어 โด 주셨습니다. ยของพระองค์นั้นล้างความบาปของเราทุกอย่างได้นะครับ 우리 주님 다 이루었다 하시고 머리를 숙이시니 영원히 떠나가셨습니다. พระองค์ทรงบอกตรัสว่าสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็พระองค์ทรงจะขึ้นไปพระสวรรค์ 군인들이 창으로 옆구를 찌르니 피와 물이 나왔습니다. ท่านทหารของโรมนะครับจะให้ถูกพระร่างกายของพระเยซูนะครับทั้งนั้นโลหิตและน้ำจะออกมาจากตัวของพระเยซูนะครับ 우리 주님 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 죽으셨습니다. พระองค์ทรงเพื่อเราความตายที่ไม้กางเขนนะครับ 장사지는 바 되었다가 성경대로 사흘 만에 다시 살아나셨습니다. คือว่าโศกแล้วนะครับวันที่3ตามที่พระคำไว้นะครับเพิ่งขึ้นจากความตายนะครับ 태국과 라오스 성도 여러분, พี่น้องที่ไทยและลาวนะครับ 오늘날 세상 사람들은 돈과 명예와 성공을 쫓고 있습니다. ก็พูดถึงว่าคนโลกทั่วไปนี้เขาจะถามตามมีเงินทองและชื่อเสียงและการสำเร็จในชีวิตของเขา 또
자기들만이 초막과 강릉풀 아래 누워서 영적인 잠을 자고 있습니다. พูดถึงว่าเพื่อเราตัวเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับแล้วก็นอนที่ต้นไม้แล้วก็นอนไปด้านไฟวิญญาณนะครับ 심판의 때가 오고 있음을 영적으로 깨워줘야 합니다. คือว่าเราต้องให้เข้าใจยุคนี้เป็นยุคพิพากษา 세상의 우상과 물질은 인간을 구원하지 못합니다. ก็พูดถึงว่าลูกเคารพของต่างๆและเงินทองต่างๆนี้ไม่สามารถช่วยให้เรารอดได้นะครับ 예수 그리스도만이 참된 구원과 평화의 기름을 외쳐야 합니다. คือว่าความรอดที่แท้จริงและสงบเท่านั้นที่ให้ได้ที่พระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ 하나님은 당신들을 심판하기를 원치 않습니다. พระองค์ทรงไม่อนุญาตให้พิพากษาให้มนุษย์ทุกคนนะครับ 당신들이 악한 길에서 돌이켜서 예수 안에 영원한 생명을 얻기를 원합니다. ให้ทุกคนที่ได้รับความรอดและมีชีวิตนิรันดร์นะครับโดยทั้งกับใจนะครับ 하나님 지금도 당신들을 아끼시며 돌아오기를 기다리고 계십니다. พระองค์ทรงกำลังรอให้ทุกท่านจะกลับมาหาพระเจ้านะครับ 태국과 라오스의 성도 여러분, พี่น้องทั้งหลายนะครับ 요나는 원수들이 회개하고 구원받을까봐 입을 닫고 도망쳤습니다. คือว่าโยนานี่ไปเพื่อศัตรูของเขาได้รับความรอดนะครับ 오늘날 우리는 어떻습니까? ก็ปัจจุบันนี้ความคิดของเราอย่างไรบ้างครับ 내 주변에 믿지 않는 이웃들이 있고 우상 숭배에 빠진 영혼들이 있습니다. เราครอบของเราเพื่อเป็นเพื่อนบ้านนะครับหรือคนที่ติดกับไว้กับลูกเขาโรคนะครับ 주님은 오늘 우리를 깨우시며 말씀하십니다. พระองค์ทรงให้เราตื่นและตรัสว่า 일어나 저 큰 성읍으로 가서 외치라. จงลุกขึ้นเถิดให้ประกาศที่เมืองใหญ่ที่นั่น 우리가 외쳐야 할 말은 그렇게 복잡하지 않습니다. จริงๆคำเคราของเรานั้นจะไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ 천하 인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름이 없습니다. มีนามของที่ได้รับความรอดในโลกนี้ไม่มีอื่นนะครับ 예수님이 길이요 진리요 생명이십니다. พระเยซูเป็นทางและชีวิต 예수님 외에는 아버지께로 올라갈 자가 없습니다. ไม่มีใครนอกจากพระเยซูเท่านั้นที่ขึ้นไปพระบิดาได้ 하나님 여전히 당신을 아끼시며 기다리고 계십니다. พระองค์ทรงกำลังรอท่านนะครับ 애굽에 모세를 보내셨던 것처럼 แม้พระเจ้าประทานโมเสสส่งไปให้ถึงอียิปต์นะครับ 니느웨에 요나를 보내셨던 것처럼 ก็เช่นเดียวกันโยนาไปถึงเมืองเนเนเวนะครับ 하나님은 태국과 라오스 성도들을 믿지 않은 영혼들에게 보내시기를 พ 원하십니다. ระเจ้าประทานพี่น้องที่ไทยและเรานะครับเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักพระองค์นะครับ 하나님의 도구가 되어서 구원의 역사가 풍성히 이루어지기를 간절히 อยาก 기도합니다. ให้พี่น้องทั้งหลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้าและโดยทางนั้นมีเกิดขึ้นในความรอดให้สำเร็จนะครับ 요나서 1장 12절부터 18절까지 요약을 하겠습니다. ข้อที่12ต้นไปนะครับ 12절에 요나는 나를 들어 바다에 던지라. 이 폭풍은 나 때문이라고 자백합니다. ให้ถูกจับไว้ข้าพเจ้านะครับและให้ลงไปที่ทะเลบนทะเล 13절 14절은 폭풍이 점점 거세지자 무리들이 여호와께 외칩니다. พายุแรงขึ้นและทุกคนที่ก็เราให้พระเจ้าทูลขอพระเจ้านะครับ 요나 때문에 우리를 멸망시키지 말아주세요. ขอให้พระเจ้าให้ที่เรารอดไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของโยนา 15절은 무리들이 요나를 들어서 바다에 던지자 폭풍이 잔잔해졌습니다. ให้ทุกโยนาลงไปในทะเลนะครับก็พายุแรงจะสั่งออกไปนะครับ 그 사람들이 여호와를 크게 두려워하였습니다. ก
ก็คนเจ้าหน้าที่ในเรือนั้นก็เขาจะกลัวพระเจ้านะครับ 여호와 17절에 여호와께서 이미 큰 물고기를 예비하여 요나를 삼키게 하였습니다. แต่พระเจ้าจะมีแผนการไว้ปลาใหญ่ที่ให้กินโยนานะครับ 요나가 밤낮 3일 동안 물고기 뱃속에 있었습니다. โยนานี้3 คืนอยู่ในท้องของปลาใหญ่นะครับ 요나는 풍랑의 원인이 자신에게 있음을 숨기지 않았습니다. โยนาไม่ได้ความลับไว้นะครับก็มีสายที่พายุขึ้นชีวิตของเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขา 이 폭풍이 나 때문이다라고 자백을 합니다. ก็พูดถึงเขาจะสารภาพเองว่าพายุขึ้นเป็นเกี่ยวข้องกับฉัน 그러면서 나를 들어서 바다에 던지라고 제안합니다. ให้ทุบจับเขาและลงไว้ในทะเลบนทะเลนะครับ 죄에 대한 책임을 타인이나 환경에 돌리지 않았습니다. เขาที่เกี่ยวข้องกับความบาปของเขาไม่ปฏิเสธนะครับ 요나는 스스로 그 책임을 감당하려 한 것입니다. โยนาจะรับผิดชอบเองนะครับสิ่งที่เขาผิดพลาดนะครับ 우리 삶에 영적으로 또 환경적으로 어떤 풍랑이 일어날 때에 แม้ชีวิตของเราอาจจะลำบากและมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ 많은 경우 우리는 환경을 탓하거나 타인을 원망하거나 합니다. ส่วนมากก็เราจะให้ทำไมสิ่งอย่างเราแบบนี้มาถึงเราและให้ผลกับพระเจ้าและผลคนอื่นด้วย 그러나 때때로 나에게 닥쳐온 풍랑은 แต่บางครั้งนี้นะครับเป็นมีพายุใหญ่ที่เข้ามาในชีวิตของเรา 나의 원한 부분과 나의 원한 부분을 다듬기 위한 하나님의 계획과 뜻임을 알아야 합니다. นี่เป็นแผนการของพระองค์ให้แก้บางส่วนที่เราไม่เหมาะสมนะครับ 문제의 원인이 나에게 있음을 인정하는 것입니다. คือว่าสาเหตุที่มีปัญหาเกิดขึ้นจากเราเองนะครับ 내 탓임을 인정하고 주님 앞에 엎드려야 합니다. เราต้องยอมรับเป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองและเราทมลงกับต่อหน้าพระเจ้านะครับ 그때에 인생의 풍랑을 잠잠케 하시는 하나님의 치유가 시작됩니다. ก็ในเวลานั้นจะให้พายุสงบนะครับและก็พระองค์ทรงรักษาให้เรานะครับ 사공들은 요나를 살리기 위해 힘을 다해 노를 저었습니다. ก็เจ้าหน้าที่ในเรือนั้นเพื่อให้ช่วยโยนาและก็พยายามทำงานนะครับ 요나의 생명을 남기는 선한 노력을 다했습니다. คือเขาจะพยายามช่วยให้ชีวิตโยนานะครับ 그러나 하나님의 징계로 인한 이 풍랑은 인간의 힘으로 극복할 수가 없었습니다. แต่เรื่องนั้นจะขึ้นอยู่กับมาจากพระเจ้านั้นนะครับความพยายามของมนุษย์สามารถแก้ไม่ได้ 결국에 ไม่สามารถแก้ได้ 요나를 นะครับ 바다에 던지는 하나님의 방법에 순종했습니다. และเขาก็เชื่อฟังการวิธีแก้ของแห่งการของพระองค์แล้วนะครับ 하나님의 방법에 순종했을 때 비로소 바다가 잔잔해졌습니다. เขาเชื่อฟังวิธีแก้ของแห่งการของพระองค์แล้วพายุจะสงบนะครับ 요나의 불순종은 부끄러운 범죄였습니다. คือว่าการไม่เชื่อฟังโยนานั้นนะครับเป็นเหมือนที่เป็นทำบาปนะครับ 그는 깊은 바다와 물고기 뱃속이라는 흑암으로 던져졌습니다. เขาชีวิตของเขาจะตกอยู่ในความมืดนะครับและก็ประมาณนี้นะครับ 하나님은 이를 통해서 사람들이 깨닫기를 원했습니다. พระเจ้าจะโดยทางเรื่องนี้นะครับให้เข้าใจนะครับ 사공들의 여호와를 크게 두려워하여 예배하게 만드셨습니다. ก็พูดถึงเจ้าหน้าที่ที่ให้เขากลัวพระเจ้านะครับและให้เขานมัสการพระเจ้า 요나의 한 사람의 징계로 배안에 많은 이방인들을 보냈습니다. การที่สอนของโยนาอิทธิพลให้ทุกคนจะกลับใจนะครับ 역설적으로 이는 이방인을 전도하는 통로가 된 것입니다. คือว่าชีวิตของเขาเป็นพันทางที่
ประกาศให้กับชาวโลกไปนะครับ 무릇 징계가 당신은 즐거워 보이지 않고 슬퍼 보입니다. การลงวินัยของเราเองนะครับก็เราไม่ดีนะครับ 그러나 연단받는 자들에게는 의와 평강의 열매를 맺습니다. แต่เมื่อเรารับที่นี่แล้วนะครับสุดท้ายนี้มีการผลเป็นชอบธรรมและสงบนะครับ 사명자가 잠들어 있을 때에 하나님은 이방인을 통해서라도 반드시 깨우시는 것입니다. แม้พระเจ้าจะถูกเลือกให้คนนั้นนะครับเขาเงียบไปนะครับแต่พระองค์ทรงจะใช้ชีวิตของชาวโลกและให้เขาตื่นขึ้นนะครับ 비록 우리의 실수와 연약함으로 고난을 자초할지라도 하나님은 그 고난조차 선으로 바꾸십니다. แม้บางอย่างที่เราพิพาทและความโมเนแล้วโดนกับความทุกข์ยากลำบากนะครับแต่พระเจ้าทรงให้ความทุกข์ให้เป็นที่ความดีได้นะครับ 바다에 던져진 요나의 희생은 우리 죄를 대신한 예수 그리스도의 대속적 죽음을 예표하고 있습니다. พูดถึงเป็นอันนี้เป็นการสัญลักษณ์โยนาที่จมบนทะเลนะครับก็เหมือนที่พระเยซูถูกไม้กางเขนและเพื่อเราทั้งหลายนะครับ 요나는 하나님의 명령을 피하여 도망쳤습니다. โยนาจะหนีไปพระดำรัสของพระองค์นะครับ 큰 물고기의 삼킴을 당해서 밤낮 3일 동안 물속에 뱃속에 있었습니다. ปลาใหญ่กินเขาแล้วเขาอยู่ในความมืดอยู่คืน3 วันนะครับ 그러나 하나님의 은혜로 살아나와 육지로 토해졌습니다. แต่พระคุณของพระองค์ให้แก่เขานะครับแล้วเขาจะออกมาจากปลาใหญ่และถึงมาแผ่นดินใหญ่นะครับ 마태복음 12장 40절에는 요나가 밤낮 사흘 동안 큰 물고기를 뱃속에 있었던 같이 인자도 밤낮 사흘 동안 땅속에 있으리라. ตามที่มาธิวบทที่12ข้อ40ว่านะครับโยนา3 คืน 3 วันใน3 คืน 3 วันในประตูใหญ่นะครับเช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์พระผู้ของพระองค์นั้นอยู่ในความตาย3 วันนะครับ 요나는 예수님은 요나의 이 사건을 자신의 십자가 죽음과 사흘 만에 살아나신 부활 사건에 비유하신 것입니다. พระองค์ทรงจะเปรียบเทียบพระเยซูคริสต์โดยทั้งเรื่องนั้นจะให้สำแดงออกเป็นการรับใช้ในไม้กางเขนของพระเยซูนะครับ 신앙의 본질은 기적이 아니라 십자가와 부활입니다. คือว่าลักษณะที่ความเชื่อที่แท้จริงไม่ได้เป็นเกิดขึ้นอัศจรรย์นะครับแท้จริงคือเป็นการพื้นขึ้นในไม้กางเขนนะครับ 사람들은 눈에 보이는 기적이나 물질적인 축복이나 신비한 체험을 좇을 때가 많습니다. แม้เรานั้นนะครับสิ่งที่มองเห็นได้สายตาของเราและการอวยพรมาจากเงินทองและการอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับตามนั้นนะครับ 하지만 예수님은 기적을 쫓는 신앙을 악하고 음란한 세대라고 경고하셨습니다. แต่พระเยซูเรื่องนั้นคนที่ความเชื่อที่ตามอัศจรรย์นั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ 우리 신앙의 진짜 기초는 การความเชื่อที่แท้จริงของเรานั้น 나를 위해 죽으시고 사흘 만에 부활하신 예수 그리스도의 복음인 것입니다. คือว่าพระองค์ทรงยอมสู้ความตายและวันที่3ฟื้นขึ้นจากความตายคือเข้าโปรเซสของพระคริสต์นะครับ 결론을 맺을까 합니다. สรุปนะครับ 태국과 라오스 성도 여러분 그리고 동역자 여러분 พี่น้องที่ทางเราและทางไทยนะครับและให้ผู้ร่วมมือกับเรานะครับ 때로 우리 사역과 삶에서 거센 풍랑이 일어날 때가 있습니다. อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราและรับใช้เรานั้นอาจจะมีพายุแรงขึ้นนะครับ 그때 누구를 원망하시겠습니까? ในวันนั้นโกนกับใครนะครับ 아닙니다. 모든 원인이 나 때문입니다라고 고백해야 합니다. แท้จริงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่า
สายที่เกิดขึ้นจากตัวเองมากกว่า 나의 불순종을 인정하고 내 고집을 꺾을 때에 하나님의 구원이 시작이 됩니다. เรายอมรับกันไม่เชื่อฟังและทิ้งในความคิดของเราในเวลานั้นความโลภของพระเจ้าจะเข้าไปจุดลงตัวได้นะครับ 태국과 라오스 성도 여러분, พี่น้องไทยและเรานะครับ 태국과 라오스에 죽어가는 영혼들이 참 하나님을 알기를 원합니다. ข้าพเจ้าอยากให้ทางเราและทางไทยที่มีหลายคนที่ไม่รู้จักพระองค์นะครับแต่ให้เขารู้จักพระองค์มากขึ้น 복음을 거부해온 특정 계층이나 어떤 종족이 있습니까? มีพวกที่ปฏิเสธเข้าเปอร์เซ็นต์หรือชนชาติมีไหม 저들은 어차피 믿지 않을 거야. เขาเนี่ยเขาคิดว่าคงจะเชื่อไม่ได้ 저들은 우리와는 달라. เขานี่ไม่เหมือนเรา 편견을 가지고 있습니까? เราคิดเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ 복음 전도의 사명은 การเลือกของเข้าเปอร์เซ็นต์ของพระองค์นั้น 내 생각과 내 열심과 내 뜻을 관찰하는 것이 아닙니다. เราพูดถึงว่าเราสังเกตดูความคิดของเราและความพยายามของเราและความคิดของเราก็ไม่ใช่นะครับ 오직 하나님의 뜻과 예수 그리스도의 복음을 있는 그대로 전하는 것입니다. พูดถึงที่ให้เราตามน้ำพระทัยของพระองค์และเข้าเปอร์เซ็นต์ของพระเยซูให้แก่คนที่ไม่รู้จักพระองค์นะครับ 나의 지식이나 설득력으로 사람을 변화시키는 것이 아닙니다. แม้ความรู้ของเราและความพยายามของเราไม่สามารถเข้าเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเข้าเปลี่ยนแปลงได้คือโดยฤทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 성령의 나타나심과 하나님의 능력을 의지해야 합니다. ก็คือว่าเราจะมอบให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 복음의 진리만을 선포해야 합니다. คือว่าเราให้เข้าเปอร์เซ็นต์แท้จริงนะครับ 인간적인 어떤 조급함이나 성과주의에 얽매이지 않습니다. พูดถึงที่ว่าเราไม่ได้มุมมองการโทนและรีบทำนะครับ 성령께서 이끄시는 때와 장소에 순종하는 것입니다. แม้พระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นำให้สถานที่นั้นและนำให้เราเชื่อฟังนะครับ 영혼을 사랑하는 하나님의 사랑으로 다가가는 것입니다. เราพูดถึงที่เราจะแสวงหาหัวใจของพระองค์และพระองค์ทรงรับคนที่ไม่รู้จักพระองค์นะครับ 복음 전도의 주인공은 내가 아닙니다. คือว่าการฮิโลเข้าประเสริฐของพระองค์ไม่ได้เราเองนะครับ 나의 이름을 드러내거나 내 주장을 관찰하는 것이 아닙니다. คือไม่ได้เพื่อให้นามของตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามตามนามความกล้าของเรานะครับ 오직 예수 그리스도가 삶의 주인이심을 고백하는 것입니다. คือว่าพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตของเราเท่านั้นนะครับ 복음 전도의 사명은 คือว่าการเลือกเข้าประเสริฐของพระองค์นั้นนะครับ 나를 비우고 내 안에 계신 그리스도께서 역사하시도록 내어드리는 순종의 걸음입니다. ให้ความคิดของเราทิ้งนะครับแล้วก็เราพระเยซูคริสต์สำแดงในชีวิตของเราและเราติดตามพระองค์ไป 태국과 라오스의 믿지 않는 영웅들을 살리기 위하여 일어나 외치시기를 간절히 기도합니다. ข้าพเจ้าจะอธิษฐานจริงๆว่าพี่น้องที่ไทยและเรานั้นเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักพระองค์และลุกขึ้นเอาไงนะครับเราอธิษฐานเพื่อลุกขึ้นเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ทางไทยและเรานะครับ 이상 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณนะครับตรงเวลาแล้ว